มาบาดนี้สิกล่าวถึงตอนพระอินทร์เจ้าจำแรงเป็นพามเท่ามาขอพระนางมัตสีด้วยเมตตาสร้างทานบารมี จึงยกพระนางนี้ให้พรามตามขอฟ้าดังลั่นสวรรค์สันสถานทิ้งทุกอย่างปล่อยวางให้สิ้นไปเป็นนิทานศาสดาสอนไว้สั่งกบัญชาดูเอาหันนี้สิกล่าวถึงตอน